ขื่อนทำอาชีพเป็นนักจิตบำบัดทุกวันนี้ทุกอาทิตย์เขื่อนยังเลือกที่จะเจอนักจิตบำบัดอาทิตย์ละครั้งอยู่เลยครับตอนนั้นมันเหมือนชีวิตมันพังแบบทลายเลยนี่เล่าแบบลึกๆที่แรกเลยนะครับเป็นรู้สึกเหมือนเราเป็นมุมมืดของวงตอนนั้นน่ะอีนี่มันเป็นตุ๊ดโอ้โหมันตอแหลมันดื้อๆเข้าใจอะคำว่าตื่นมาแล้วความฝันมีความสุขกว่าชีวิตตอนตื่นอะถ้าพูดคำนี้ออกมาคงกลับไปกระโดดตบปากตัวเองอะครับหลายๆครั้งคนท็อกซิกคือคนที่เขาเอาเปรียบคนอื่นแล้วเขาได้ดีอะพี่เขื่อนมีเป้าหมายในชีวิตยังไงหรือว่ามองตัวเองยังไงอีก5 ปี10 ปีว้ายก็หมายว่าแค่คำว่ากลับบ้านลูกอะทำให้เรารู้เลยว่าต่อให้เดินไปข้างหน้าแล้วเรียนไม่ไหว move on ไม่ได้มีคนที่รักเรารอเราอยู่ที่บ้านแล้วเราสามารถกลับบ้านได้เสมอสวัสดีค่ะพี่เขื่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีอย่างเป็นทางการครับดีใจขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่เลยเป็นเกียรติมากๆที่ได้มารับฟังพี่เขื่อนเพราะว่าปกติจริงๆก็มีรับฟังอยู่เรื่อยๆในทางช่องทางแบบ YouTube ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็ขอโอกาสมาคุยแบบตัวบ้างฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับครับผมพี่เขื่อนจริงๆมีหลายเรื่องอยากคุยเลยได้ครับมันมีแบบประโยคที่เคยฟังพี่เขื่อนอะไรเงี้ยที่พี่เขื่อนเคยบอกว่าแบบความสำเร็จอะไรเงี้ยจริงๆมันอาจจะไม่ใช่พวกเรื่องเสียงปรบมือแต่ว่าคือการเข้าใจตัวเองอุ้ยจริงใช่ไหมครับอยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเองเราล้มเหลวไหมครับคือเขื่อนว่าหลายๆครั้งตอนเนี้ยเวลาเขื่อนแบบรับฟังใครใช้คำว่ารับฟังแล้วกันเนาะเพราะมันก็มีหลายเหตุการณ์นะแล้วพอเขาบอกว่าเขาไม่สำเร็จเขาไม่มีความสุขเขาสามารถบอกได้ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรแต่พอเราถามเขาว่าเอ้ยแล้วจริงๆความสุขสำหรับเธออะมันหน้าตาเป็นยังไงมันรู้สึกยังไงเขาตอบไม่ได้หรือพอถามเขาว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่สำเร็จในวัยเขาเลยแล้วพอถามเขาว่าเฮ้ยแล้วจริงๆคำว่าสำเร็จอะที่เราไม่ได้ดูจากโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยความสำเร็จของหนูของคุณของพี่คืออะไรเขาก็ตอบไม่ได้เช่นกันมันก็เหมือนกับการหาเข็มในมหาสมุทรนะครับเราไม่มีทางหาอะไรเจอถ้าเราไม่รู้ว่าเราหาอะไรอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยสำหรับเราอะอันเนี้ยมันคือความสำเร็จนะแล้วคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคนอื่นไม่เก็ตเลยแต่มันคือแบบทำให้เราโคตรมีความสุขเลยอะครับอันนั้นคือจริงๆเราชนะแล้วนะแต่หลายๆครั้งคือเราไม่คุยกับตัวเองอะเดี๋ยวนี้เราเปิดโซเชียลมีเดียปุ๊บอัลกอริทึมมันก็ส่งมาแล้วว่าวัยรุ่นพันล้านคนนี้เขาปังอย่างนี้คนนี้เขาทำอันนี้แล้วมันเหมือนแทบจะทั้งวันเลยอะเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วพอเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับความสุขเราหายไปแล้วแล้วเราลืมคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยอันเนี้ยคนอื่นเขาทำนะแล้วเขาเล่าเรื่องที่เขาแบบอยากให้เราเห็นน่ะแต่บางทีเราลืมคุยกับตัวเองอะว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่ฉันทำอะฉันชอบหรือเปล่าแล้วอันนี้มันคือความสำเร็จของฉันหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันก็ต้องมีความหมายในแบบของเราอะครับแล้วอย่างพี่เขื่อนแบบความสุขของพี่เขื่อนคืออะไรคะตอนนี้เหรอใช่เขื่อนมองว่าความหมายกับความสุขมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าความสุขคือได้ตื่นมาแล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เบิร์นเอาท์ก็มีความสุขแล้วอะครับซึ่งตอนนี้ก็คือโปรเจกต์จุดพักใจที่แบบไปตั้งป้ายฟังหรือว่ารับสายโทรศัพท์ให้กับหลายคนที่แบบเขาแบบไม่รู้ว่าจะแบบไประบายที่ไหนอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันก็มีแหละเราเถียงไม่ได้ชีวิตคนเรามันต้องไปทำงานเนาะชีวิตเรามันก็ใช่นึกออกมาเราต้องหาตังค์ทุนนิยมจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้มันปฏิเสธไม่ได้เลยมันคือไอเดียเลสมากว่าถ้าเราจะมีความสุขเราต้องหางานที่รักให้เจออันนี้มันคือประโยคที่แบบถ้าคุณหาเจอเรายินดีด้วยแต่พอเรากลับมามันไม่ใช่ทุกคนหาเจอครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งได้ว่าเอ้ยงานอันเนี้ยเราไปทำเพื่อแบบสามารถซัพพอร์ตตัวเองได้ซัพพอร์ตครอบครัวตัวเองได้แล้วเวลาที่เหลือเราไปหาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่มันมีจำกัดของชีวิตเราอ่ะมันยังอยากมีชีวิตต่อไปอ่ะยังแบบตื่นมาแล้วหายใจรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะยังมีโอกาสใช้ชีวิต1 วันว่ะแล้วพออย่างเงี้ยชีวิตเรามันจะมีความหมายพอมันมีความหมายปุ๊บเราก็ไม่เบิร์นเอาท์ติดนิสัยแต่ก่อนติดผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวรอไอเดียให้ปังก่อนแล้วค่อยทำปรากฏไม่ได้ทำอะไอเดียที่เคยอยากทำปรากฏไปทำอีก 4-5 ปีหรือก็ทิ้งไปเลยแต่พอทุกวันนี้ตื่นมารู้สึกว่าเฮ้ยดีใจว่ะที่ยังมีโอกาสตื่นขึ้นมาแล้วหายใจอ่ะเพราะฉะนั้นไม่อยากกลายเป็นคนที่แบบมานั่งรู้สึกว่าเสียดายว่าทำไมวันนั้นเราไม่ทำวะผู้ชมทางบ้านหรือว่าชาวเน็ตที่ดูอยู่อ่ะสามารถตีเป็นโจทย์ของตัวเองได้เลยอยากแต่งตัวแบบนี้อยากเรียนแบบนี้อยากทำงานแบบนี้แล้วเรากลัวคนแบบไม่ชอบเราอะเรากลัวคนมาเกลียดเรากลัวคนไม่เก็ตเรากลัวคนมาบอกว่าอุ๊ยอันนี้เสลอมากอันนี้ cringe อันนี้ cringe อย่างเงี้ยเคยมีช่วงหนึ่งยอมรับเลยว่าฟังเสียงชาวเน็ตฟังเสียงคนอื่นมากกว่าฟังเสียงตัวเองว่าแล้วฉันน่ะที่มีแรงเท่าเนี้ยกินดีอยู่ดีอยู่ได้ 4,100 อาทิตย์เนี่ยค่าอายุเฉลี่ยคนไทยอะอยู่ได้ขนาดเนี้ยเราอยากทำอะไรอะแล้วทีนี้เลยกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าตอนนั้นไม่ทำเพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจเราค่ะ
แล้วพอไปมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเรานั่งคุยกับตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายทำไมวันนั้นเราไม่ทำนึกออกไหมครับแล้วก็มานั่งคิดว่าถ้าชีวิตมีจำกัดสุดท้ายไอ้คนที่มันเกลียดเราหรือไม่เก็ตเราอ่ะเขาก็หมดแรงเราก็หมดแรงแต่เราอ่ะจะกลายเป็นคนที่หมดแรงจากเสียงเห่าของคนอื่นนะครับเราไม่สามารถห้ามให้คนอื่นมาติเราได้เราห้ามให้คนอื่นมาเห่าเราไม่ได้แต่เราเลือกที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ทำร้ายใครนะแล้วเราเลือกทำสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเราอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้คือรู้สึกว่าเวลาทำอะไรอ่ะยังแคร์คนรอบข้างอยู่นะแต่ก็ยังสามารถหันกลับมาแล้วแบบเลือกตัวเองได้ว่าเฮ้ยอันนี้แบบเราอยากทำอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารับผิดชอบตัวเองมากพอที่มันไม่ทำร้ายใครอย่างเงี้ยครับเพราะไม่อยากเสียดายไม่อยากเสียดายใช่เสียใจได้เป็นเรื่องปกติคนเรามันพลาดได้คนเราล้มได้คนเราพูดผิดได้คนเราเผลอไปทำร้ายคนอื่นแบบไม่ตั้งใจได้คนเราเสียใจได้เสียใจปุ๊บเราก็แค่แก้เคสเป็นเคสว่าเฮ้ยขอโทษเริ่มใหม่นึกออกไหมครับแต่เสียดายเนี่ยหมอฟังพี่ฟังความเสียดายมันเอาคืนมาไม่ได้เพราะมันกลายเป็นเรื่องในอดีตแล้วมันจะเอฟเฟกต์เราในปัจจุบันหรืออนาคตมันขึ้นอยู่กับเราละเคยมีเรื่องเสียดายปะที่แบบนึกได้ตอนเนี้ยเยอะมาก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 เสียดายเขื่อนเป็นคนที่เราเขื่อนว่าเราทั้งคู่เข้าวงการค่อนข้างเร็วใช่ถ้าพูดเรื่องเข้าวงการค่อนข้างเร็วเนี่ยเราพูดให้คนเข้าใจเรามากขึ้นเนาะรวมถึงน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่แบบฟังอยู่ตรงนี้นะครับเขื่อนว่าพอเราทำอาชีพอะไรก็ตามที่เราก็อยากให้เขารักเราอะเราก็อยากถูกรักอะเราก็ติดนิสัยเป็นแบบ people pleaser people pleaser เนี่ยก็นิยามให้ฟังก่อนก็คือคนที่แบบในวัยเด็กนะครับเรียนรู้ว่าเราจะดีพอได้ก็ต่อเมื่อมีคนอื่นมายอมรับเราก่อนว่าอ่ะเธอดีพอเธอเก่งเธอใช่เราถึงจะรู้สึกว่าอ่ะเราคู่ควรใช่ทีเนี้ยเขื่อนโตมาปุ๊บเราเข้าวงการตอนนั้นออดิชั่นวง Girly Berry ไปเราไม่ติดตอนเริ่มต้นเป็นเกอรี่เบอรี่หรอเกือบแล้วนะเขื่อนกับกิฟซี่คือแข่งกันเลยแต่เราตัวใหญ่กว่าเขาก็เลยให้ไปอยู่เคโอติกเขาต้องการคาแรคเตอร์ตัวเล็กตอนนั้นน่ารักพอเราเข้าวงการปุ๊บเนี่ยออกซิงเกิลแรกมาเราเห็นพี่ๆเรา4คนน่ะคือแบบทุกคนชมหลายๆคนชมเคโอติกแล้วกันพี่ๆ4คนก็ได้รับคำชมที่ดีแล้วเราเป็นรู้สึกเหมือนเราเป็นมุมมืดของวงตอนนั้นน่ะหรอคือชาวเน็ตเขารู้จักเราเยอะกว่าเรารู้จักตัวเองอีกคือออกมาปุ๊บโอ้เสียงพูดเยอะมากว่าแอปแมนอีนี่มันเป็นตุ๊ดมันโอ้โหมันตอแหลมันดื้อๆเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นคือแบบฮะแอปแมนคือ what is I know app bell I know app bell but app man คืออะไรแล้วเราชอบเพศไหนอะไรเรายังไม่รู้เลยอ่ะแต่กลายเป็นว่าเสียงข้างนอกอ่ะรู้จักเรามากกว่าตัวเราเองอีกทีนี้เด็กอายุ13ที่ frontal lobe หรือสมองส่วนหน้ายังสร้างไม่เสร็จเลยอะเรายังไม่รู้เลยว่าเราคือใครอะเราก็บอกว่าถ้าเสียงส่วนมากพูดแบบนี้แปลว่าเขาถูกมันกลายเป็นว่าเขินไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแล้วไม่มีโอกาสค้นหาตัวเองอะครับกลายเป็นคนไม่รักตัวเองแล้วรู้สึกว่าชอบตัวเองอะจริงๆได้แค่แบบ 20% อีก 80% น่ะต้องให้คนอื่นมาบอกว่าเราดีพอต้องเป็นเด็กที่แบบตั้งใจเรียนต้องไม่เหนื่อยได้ครับพี่ดีครับผมเป็นแบบ smiling depression นะครับก็คือยิ้มแต่ข้างในคือแบบกลับบ้านไปแบบอยากร้องไห้ไม่อยากตื่นไม่อยากทำงานแต่พอออกจากบ้านปุ๊บสวัสดีครับแบบโอเคทุกอย่างโอเคทำได้ครับแล้วมันก็ลามไปถึงชีวิตเรียนชีวิตสังคมชีวิตเพื่อนและถึงความรักด้วยหมอฟรังในตอนนั้นใช่คือเรากลายเป็น people pleaser อะเราต้องให้คนมารักเราถึงจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ทีนี้มันกลายเป็นว่าในวัยที่เป็นจุดเปลี่ยนของเขื่อนเลยอะคืออายุตอนนั้นจำไม่ได้ว่าอายุประมาณเท่าไหร่ครับก็คือตอนหย่าค่ะคือตอนหย่าเนี่ยมันหลายๆอย่างช่วยมันเข้าพร้อมกันมากก็คือหย่าเรียนปริญญาเอกแล้วก็เป็นนักจิตบำบัดฝึกหัดแล้วตอนนั้นน่ะชีวิตมันยากมากเพราะมันรู้สึกว่าเราโดนจัดไปอยู่แผนกจากลาหรือว่า bereavement น่ะเคสที่คนเขาเอาเข้ามามันก็ใกล้ๆกับเรานึกออกไหมครับทีนี้ก็เลยคุยกับซูเปอร์ไวเซอร์ว่าเฮ้ยทำยังไงดีเรื่องของเรามันชนเขาบอกไหนลองลิสต์ดิว่าชีวิตที่ใช้มาฝั่งซ้ายคือทำเพื่อตัวเองฝั่งขวาคือทำเพื่อคนอื่นปรากฏเราเขียนออกมาฝั่งที่ทำให้ตัวเองแทบจะแบบ2อย่างอีก50อย่างฝั่งขวาต้องเรียนดีต้องแบบได้ทุนต้องรีบมีแฟนต้องรีบแต่งงานต้องรีบเพื่อที่จะ please คนที่เขาไม่ได้อยากจะชอบเราด้วยซ้ำอะให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดีพอครับก็เลยรู้สึกว่าในวัยนั้นน่ะถ้ามีคนพูดเรื่องแบบรักตัวเองมากขึ้นเข้าใจตัวเองให้ได้มากขึ้นรู้สึกว่าวันนั้นเราก็อาจจะเป็น people pleaser ที่น้อยลงได้แล้วก็รู้สึกว่าสามารถเลือกอะไรที่ดีต่อตัวเองและดีต่อผู้อื่นได้ครับแต่ตอนนั้นน่ะเราเลือกสิ่งที่ดีต่อผู้อื่นนะแต่เราตักน้ำตัวเองให้คนอื่นจนหมดจนเราไม่รู้ว่าเราคือใครแล้วเราเหลืออะไรอะครับก็เสียดายอันนั้นถ้าย้อนกลับไปบอก
เด็กคนนั้นได้ จะบอกอะไรอยากจะบอกเขาว่าความสุขของเราอะจะมีคนอีกหลายคนเลยที่ไม่เข้าใจ แล้วอยากให้เข้าใจตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยถ้าความสุขของเราคนอื่นไม่เข้าใจมันไม่ได้แปลว่ามันผิดอะตราบใดที่มันไม่ทำลายใครอะครับให้เป็นตัวเองให้ดีที่สุดเลยอะอย่าเป็นแสงสว่างที่น้อยลงเพราะคนอื่นแสบตาแต่ก่อนเรากลัวมากทำอันนี้แล้วคนอื่นจะแสบตาหรือไหมอันนี้คนจะคิดยังไงกับเราพูดอันนี้ได้หรือเปล่ากลายเป็นเราเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนกลายเป็นคนที่ไม่เลือกอย่าลืมนะว่าคนที่ไม่เลือกคือคนที่เลือกแล้วว่าไม่เลือกนะครับการที่เราบอกว่าเราไม่เลือกเราไม่ทำเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเราไม่เลือกการไม่เลือกคือการเลือกแล้วนะว่าเราไม่ทำแล้วเขินใช้ชีวิตแบบในวัยเด็กจนถึงในวัยตอนหย่าครับกับการเอาใจกับการ please คนอื่นจนแบบมันกลับมาคิดได้ว่าสุดท้ายคนที่ชอบเราก็ตายอีแอคเคาท์หลุมเนี่ยที่ใช้รูปอวตารเนี่ยเขาก็ต้องตายเราก็ต้องตายสุดท้ายแล้วแบบอยากมีชีวิตที่มีความหมายแล้วถ้าความสุขมันเข้ามาได้เยอะหน่อยก็ดีใจครับขอบคุณที่แชร์ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นที่สนใจเรื่องจิตบำบัดคือเป็นเพราะเหตุการณ์นี้ไหมคะ หรือว่าทำไมอยู่ๆถึงไปเรียนจิตบำบัดเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับมาฟังก็จำได้ตอนนั้นอายุประมาณ20ต้นๆนะครับ20ต้นๆตอนนั้นเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีเลยแล้วก็จำได้ว่าเราเป็นศิลปินในค่ายเพลงแห่งหนึ่งนะครับค่ายลาดพร้าวเนาะพูดว่าค่ายลาดพร้าวแล้วกัน ค่ายดังค่าย สมัยนั้นเราตื่นมาเรารู้เลยว่าเราต้องทำอะไรอะมันเขียนเลยอะว่าไปทำงานที่นี่งานนี้ร้องเพลงนี้เรารู้ว่าเราคือใครเพราะกระดาษแผ่นหนึ่งที่พรินท์ให้เราทุกต้นเดือนเรารู้ว่าเราคือใครเวลาเราอยู่บนเวทีแต่พอเรานั่งรถกลับบ้านเราส่องกระจกเราตื่นมาเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่มีอีกระดาษแผ่นเนี้ยที่เราบอกว่าเราต้องทำอะไรหรือเราอยู่บนเวทีเราไม่รู้จักตัวเองอะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรอยู่อะแล้วอีก5ปีอีก10ปีเราจะทำต่อไปได้ไหมแล้วจริงๆที่ผ่านมาเรารักงานนี้มากแล้วตอนนี้เรายังรักอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราเข้าสู่โหมด Autopilot จริงๆแล้วมันก็คือคนที่แบบเบิร์นเอาต์คนหนึ่งอะครับก็เลยนั่งคุยกับตัวเองเยอะๆว่าโอเคให้โอกาสตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแบบสเปกตรัมการให้โอกาสตัวเองเนี่ยมันกว้างมากน้อยแค่ไหนก็คุยกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยลองเปลี่ยนสายอาชีพไหมค่ะ ตอนนั้นคือคิดจะเปลี่ยนสายอาชีพเลยคิดว่าอยากเปลี่ยนสายอาชีพซึ่งปรึกษาพี่ๆน้องๆทุกคนในวงการทุกคนบอกว่า you stupid มึงออกมาตอนนี้คือมึงโง่มากเพราะว่าตอนนั้นเราแบบจุดพีคเราพีคอะเราไฮไลท์อะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่กระดาษเราแต่ชีวิตเรามันขึ้นอยู่กับตารางงานอะชีวิตเราคือตารางงานเราเหรอชีวิตเราไม่มีมากกว่านี้หรอนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าโอเคกลับมาคุยกับตัวเองว่าแล้วอะไรล่ะที่รู้สึกว่าเราอยากทำทีนี้พอเราคุยกับตัวเองมากขึ้นปุ๊บเขื่อนน่ะเป็น caretaker ของพี่สาวก็คือดูแลพี่สาวที่เป็นออทิสติกมาตลอดเลยเราก็เห็นช่องโหว่ในระบบการศึกษาว่าเฮ้ยตอนเราโตมาการดูแลแบบเด็กออทิสติกในที่โรงเรียนน่ะมันก็ยังไม่เสถียรคนก็ยังไม่เข้าใจมากว่าสเปกตรัมของออทิซึมเนี่ยคืออะไรต้องดูแลยังไงต้อง approach ยังไงนึกออกไหมครับแล้วก็มีคุณแม่ที่เป็นไบโพล่าด้วยเขื่อนโตมาการที่แบบโอ้โหเราแบบย้ายบ้านบ่อยมากเพราะคุณแม่มี manic episode เยอะมากคุณแม่เปิดธุรกิจเยอะมากคุณแม่ย้ายบ้านบ่อยมากคือก็เป็นอยู่ในช่วง manic อะแล้วอยู่ดีๆอีกวันหนึ่งคุณแม่ก็บอกเราก็ตื่นมากับการเห็นแม่ร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าแม่บอกว่าแม่ไม่ดีพอแม่เป็นแม่ที่ไม่ดีแม่ไม่คู่ควรกับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรแต่เราก็ไปทำรีเสิร์ชเพิ่มแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวมันมีคำว่า mental health ตอนนั้น mental health คือไม่ mass เลย niche แบบ niche สุดๆนึกออกไหมครับก็เลยโอเคลองให้คุณแม่ไปเจอจิตแพทย์ซึ่งตอนนั้นตอนไปจำได้เลยว่ายังไม่กล้าพูดกับที่บ้านเลยเพราะก็กลัวเขาตัดสินมันมีแบบไปเจอจิตแพทย์แบบไม่ดีนะเป็นคนบ้านะก็พาคุณแม่ไปเจอจิตแพทย์กับนักจิตบำบัดนี่เล่าแบบลึกๆที่แรกเลยนะครับขอบคุณแล้วก็ค่ะเราเห็นเลยว่าแม่เราดีขึ้นน่ะเราเห็นเลยว่าคนที่เลี้ยงเรามาตลอดเขาดีขึ้นน่ะเขาหัวเราะเขายิ้มได้แล้วมันต้องใช้คำว่า consistency ด้วยมันมีความเสถียรมันไม่ใช่แบบมีความสุข3วันแต่อีก3วันเป็นซึมเศร้ามันเสถียรแบบมันเริ่มกลายเป็น7วัน10วัน15วัน20วันเฮ้ยมันเริ่มดีเลยเว้ยทรงเริ่มดี5เดือนมันแน่นอนมันก็ต้องมี relapse บ้างที่แบบกลับไปแบบรู้สึกไม่ดีแต่มัน recover ได้เร็วมันเทรนด์มันดีขึ้นใช่มีวันหนึ่งคุณแม่มานอนบนตักเขื่อนเราสนิทกันมากค่ะแล้วก็ยังจำความรู้สึกนั้นจนถึงวันนี้ได้เลยครับ
คุณแม่ร้องไห้ โอ้เป็นน้ำตาแบบ2ความรู้สึก ความรู้สึกแรกคือดีใจแบบแม่ดีใจมากแม่นึกว่าแม่ต้องใช้ชีวิตนี้กับความทุกข์แบบเนี้ยที่ความรักก็ไม่สำเร็จ แม่ก็รู้สึกว่าแม่เป็นแม่ที่ไม่ดี ที่จริงๆเขินว่าแม่เขินเป็นซูเปอร์มัมเขินว่าแม่ทุกคนเป็นซูเปอร์มัมแต่แน่นอนเขินต้องเชียร์แม่เขินรู้สึกว่าแม่เขินเป็นซูเปอร์มัมแต่ในหัวเขาว่าเขาเป็นแม่ที่ไม่ดี เรียนก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่วันเนี้ยเขามีความสุขอะแล้วเขารู้แล้วว่ามันดีอะเขารู้สึกดีจังเลยเขาร้องไห้เพราะเขารู้สึกดีว่าชีวิตมันมีแสงสว่างว่ะจริงๆมันไปได้ แล้วเขาก็ร้องไห้อีกว่าโอ้โหแต่กว่าจะมารู้สึกได้แบบเนี้ยว่าอ๋อนี่คือความสุขที่แบบ sustainable หรอในวัย50กว่าเขาร้องไห้ว่าแล้วถ้ามีคนเข้าใจเขาเร็วกว่าเนี้ย เราได้รับการรักษาและช่วยเหลือและเยียวยาเร็วกว่าเนี้ยเขาอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันดีกว่าเรื่องที่เขาเคยผ่านมา แล้วเขาก็ร้องไห้แบบนานมากเลยอะครับวันนั้นเขาตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยเราโตมาเราไม่รู้ theory อะไรเลยตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า mental health คืออะไร แต่เรารู้แล้วว่าโอเคมันมีศาสตร์นี้นะมันมีวิชาชีพและวิชาการตรงนี้อยู่นะ ก็เลยโอเค เราไม่มีทางด้านทฤษฎี แต่เรามีทางด้านประสบการณ์ชีวิต เราลองไปเรียนดูไหมเผื่อชอบ แล้วปรากฏไปแล้วใช้คำว่าโชคดีแล้วกันระดับหนึ่งที่ดันเปลี่ยนสายอาชีพแล้วไปเจอสิ่งที่ตัวเองชอบครับ ก็เลยเป็นการเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนอาชีพเลยครับใช่ อืมก็เลยกลายมาเป็นนักจิตบำบัดใช่ก็เป็นนักจิตบำบัดทุกวันนี้ครัแล้บวจุดเริ่มต้นของจุดพักใจ อันนี้ครัก็บคือสืบเนื่องมาจากครับที่เราเรียนแล้วเราอยากแชร์หรือว่าเกิครับ ดขึ้นจากอะไรคะยินดีเลยครับ คือตอนอยู่ที่อังกฤษอะการทำจิตบำบัดแบบฟรีอะอันนั้นเรียกว่าจิตบำบัดได้ทำจิตค่ะบำบัดฟรีที่อังกฤษอะมันเยอะมากแบบ NGO หรือว่า non-profit organization หรือว่า sliding scale ที่แปลว่า clients หรือคนที่มาจ่ายตามกำลังจ่ายที่ตัวเองมีไว้ อืมแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เขามาหลาย ๆ ครั้งเขาไม่มี resource จริง ๆอะเขาไม่สามารถ afford ได้เราทุกวันที่เราไปทำงานอะเรารู้สึกว่า ว่ะชีวิตมันมีความหมายว่ะมันไปทำอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเรานึกถึงเขาเราตื่นมาแล้วเราอยากทำสิ่งเนี้ยแล้วพอกลับมาปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องพูดกันเป็นตรงๆเลยนะว่าการเจอจิตแพทย์แล้วก็การเจอนักจิตบำบัดหรือนักจิตวิทยาเนี่ยก็ยังถือว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะสมมุติเจออาทิตย์หนึ่งถ้าตามที่เขินทำอะครับค่ะอาทิตย์หนึ่งต้องเจอครั้งหนึ่งสมมุติเจอคุณหมอ1,500เจอนักจิตบำบัดอีก1,500เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถ afford ตรงนี้ได้ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราชอบตรงนี้จังเลยอะที่เราทำจิตบำบัดฟรีได้ที่อังกฤษ เราจะเปลี่ยนยังไงดีที่เราสามารถสร้างพื้นที่ที่ให้คนสามารถมาระบาย เรารู้สึกว่าสำหรับคนที่เขาไม่รู้ว่าจะไปหาใคร แล้วก็ไม่สามารถ afford หรือมี resource ได้อะครับ ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ที่แบบให้คนสามารถรับฟัง มาระบาย มาพูดคุยหรือเข้าใจเรื่องสุขภาพจิตให้มากขึ้นได้ ก็เลยเกิดโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ตั้งป้ายอะครับ ซึ่งนี่เราก็ทำมา3ปี3ปี2ปี3ปีแล้วก็โตไปเป็นออนไลน์ครับผมใช่ดีมากเลยเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆแล้วฟังว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้คนไทยแบบรู้จัก mental health มากครับยิ่งขึ้นด้วยอะครับไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่พี่เขื่อนบอกว่าต่างชาติคือเขาค่อนข้างเปิดกว้างมากแล้วประเทศเปิดกว้างมาก ไทยยังไม่ค่อยนะใช่ไหมณตอนนั้นคือเราต้องพูดก่อนว่าถ้าเราอยากได้แบบถ้าเกิดเราไปเอกชนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายหน่อยอืแต่มค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ถ้าเกิดเราไปรัฐบาลน่ะที่มันฟรีแล้วมันถูกลงมามันก็มีแต่คิวมันยากมากเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของ accessibility แหละมันเข้าถึงได้ยากการที่อะไรมันเข้าถึงได้ยากและแพงอะไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นซึมเศร้าน้อยลงคือภาวะเหล่านี้มันไม่ได้เลือกคนน่ะครับมันทุกคนสามารถเป็นได้และบุคลากรเราขาดมากครับก็เลยรู้สึกว่า ตรงไหนที่เราทำได้แล้วเราเติมได้อะก็รู้สึกว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดครับสุดยอดไปเลยอยากบอกเพื่อนๆทางบ้านว่าอืมคือจุดพักใจเนี่ยมันไม่ใช่จิตบำบัดอืมจิตบำบัดคือเราต้องนั่งคุยกันมีหลายๆอย่างที่แบบเป็น procedure 5 6 7 8 9 10จุดพักใจคือที่ที่เขื่อนไม่ได้เลือกใครเขื่อนนั่งอยู่ตรงนี้เขาเลือกเขื่อนที่จะเข้ามาคุยคนจะถามเยอะมากว่าเราคุยอะไรกันแล้วใช้หนังสือเล่มไหนแล้วใช้อะไรเขื่อนพูดเลยว่าแทบจะไม่เลยครับสิ่งที่เขื่อนทำคืออาจจะเป็นแค่บางคนแล้วนะอาจจะเป็นแค่ถามว่าเหนื่อยไหม ไหวไหมบางคนน่ะเขาแบบใช้ทั้งชีวิตเขาเขาเป็น the bag ของครอบครัวเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถไม่เก่งเขาไม่สามารถแบบไม่ไหวที่ไหนได้เลยอะแล้วนี่คือที่เดียวที่เขาสามารถพูดความรู้สึกออกมาได้อะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจุดพักใจเนี่ยมันคือทำให้เห็นเลยว่าทุกคนไม่ต้องเป็นนักจิตบำบัด
ทุกคนสามารถรับฟังกันและกันด้วยคำถามแบบ open question แบบเบสิกแบบเหนื่อยไหมไหวไหมมีอะไรอยากเล่าไหมอย่างเงี้ยแล้วมันเลยแบบทำให้เห็นเลยว่าโอเค ถ้าบุคลากรทางด้านจิตเวชที่เรายังขาดอยู่อะเราในฐานะคนในคอมมูนิตีและสังคมอะจริงๆเราสามารถเริ่มช่วยกันก่อนได้นะครับ จริงค่ะ การรับฟังกันเนาะ ใช่ เพราะจริงๆตัวฟังเองก็เป็นเหมือนกันหมายถึงว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการใครที่ที่แบบจะต้องมาให้คำปรึกษาเราแต่ว่า ใช่ แค่แบบ ฟังฉันหน่อย แค่แบบรับฟังหรือว่า แค่ถามว่าแบบฟังเคยมีเรื่องใช่ไหมเรื่องแล้วพอแบบเพื่อนแค่ทักมาว่าแบบแค่เช็คว่าเราโอเคนะ รู้สึกโอเคเลย แค่นั้นเลย อืม แบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวนี้เราติดโดปามีนฮิตนะครับ เราแบบอุ๊ยเราอยากซื้ออะไรเรากดตะกร้าได้เลย เราอยากดูคอนเทนต์อะไรเราปัด เราไม่ชอบเดนี่เราก็ปัดทิ้ง เราอยากดูอะไรเราก็เสิร์ชคือความสุขของเรามันไปนี้โดปามีนฮิตมันเร็วมาก ทีนี้เราเอาเฟรมเวิร์กเนี้ยไปใช้กับความทุกข์ด้วยว่าเราต้องการกำจัดความทุกข์เดี๋ยวนี้เคยจะบอกเลยว่าบางทีบางความทุกข์มันแก้เลยไม่ได้อะ ค่ะ มันต้องอาศัยเวลาจังหวะความเข้าใจและวิธีนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มีคนคนหนึงมารับฟังเราอะมันไม่ได้แก้ปัญหาได้เลยนะ แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องแบกโลกนี้ไว้คนเดียว อืม เราสามารถเจอเรื่องยากๆ แต่ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวได้ แค่นี้มันก็ดีขึ้นแบบครึ่งหนึ่งแล้วอะพี่ฟัง จริงเห็นด้วยค่ะ ครับ แล้วพี่เขื่อนอะพอเราเป็นจุดพักใจให้กับหลาย ๆ คนใช่ไหมแล้วจุ ค ด รับ พักใจของพี่เขื่อนคืออะไร ถ้าเป็นแต่ก่อน อืม แต่ก่อนคือไก่ทอด I love ไก่ทอด แต่เป็นความสุขที่ไม่ sustainability เลย เพราะว่า LDL ก็พุ่งกระฉูดนึกออกไหมครับ แต่มันก็เป็นความสุข มันก็เป็นความสุข มันเป็นความสุข แต่ว่าความสุขที่ดีก็ต้อง sustainable ด้วย ก็ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปรับเป็นกินไก่ทอดเมื่อเป็นแบบเฉลิมฉลองหรือวันที่อยากกิน ค่ะ เขื่อนโชคดีมาก เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนมีคุณพ่อคุณแม่เป็นพื้นที่ปลอดภัย อืม เขื่อนมีคุณแม่เป็นแบบที่พักใจและแบบรับฟังเขื่อนแบบจริง ๆ อย่างเงี้ยครับ อันนั้นคือข้อที่ 1 เนาะ แล้วก็อันต่อไปเนี้ย 3 ปีที่แล้ว ถ้าพูดคำนี้ออกมาคงกลับไปกระโดดตบปากตัวเองอะครับ แฟน อืม แต่ก่อนเราไม่เคยเข้าใจเลยว่าแฟนสามารถเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยของเราได้อะ แต่ก่อนเราติดนิสัยแบบ people pleasing แล้วเราก็ people pleasing แฟนเราด้วยอะ อืม คือที่ผ่านมาดีมีไหมมี แต่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เป็นแบบเป็น green flag และ healthy ที่สุดอะครับ อืม รู้สึกว่าไม่กดดันนะรู้สึกว่าอะไรที่เราไม่พอใจ เราหึง เราหวง เรากดดันตัวเอง เราสามารถพูดได้ง่าย ๆ เหมือนแบบกินอะไรดีอย่างเงี้ย พูดเคลียร์ปุ๊บจบหัวเราะเรื่องต่อไปเลย กลายเป็นตอนเนี้ยเขื่อนมีบ้านที่ปลอดภัยมากก็คือ มีคุณแม่กับมีแฟนที่แบบรับฟังกันทุกอย่างอะครับ ตัวอย่างที่ดีของแค่เรารู้ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันพอ ตอนที่เขื่อนตัดสินใจเลิกกับอดีตสามี ตอนนั้นมันเหมือนชีวิตมันพังแบบทลายเลยอะแบบโอ้โฮเราแบบแต่งงานแล้วโอ้โฮมหาลัยแบบรับไปเรียนปริญญาเอกได้ทำงานอาชีพที่อยากทำทุกอย่างมันคือแบบI'm at Mount Everest มันดีมาก แล้วพอมันหย่ามันแบบเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่เข้าใจอะคำว่าตื่นมาแล้วความฝันมีความสุขกว่าชีวิตตอนตื่นน่ะกลายเป็นตื่นน่ะเหมือนตื่นมาแล้วทุกข์แล้วความฝันน่ะมีความสุขเขื่อนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ค่ะ แบบตอนนั้นเราอยู่อังกฤษแล้วเราอยู่คนเดียวอะแล้วอังกฤษมันหนาวอะก็เลยโทรหาคุณแม่ ซึ่งเราก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะเพราะแม่เราก็ Baby Boomer ค่ะ แม่เราก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจะมีหลายออปชันว่าแม่อาจจะถามว่าไปคุยกันก่อนไหมลูกทะเลาะกันเรื่องอะไรใจเย็นๆก่อนไหมเพราะแม่ก็รู้ว่าลูกสาวของแม่ขี้วีนนึกออกไหมสิ่งเดียวที่แม่พูดตอนบอกแม่ว่าแม่ครับเขื่อนตัดสินใจแล้วว่าเลิกกับแฟนเลิกกับสามี แม่พูดคำเดียวเลยว่าคำเดียวแล้วไม่ถามอะไรนะบอกว่ากลับบ้านลูกพี่ฟังเชื่อไหมว่าแค่คำว่ากลับบ้านลูกอะทำให้เรารู้เลยว่าต่อให้เดินไปข้างหน้าแล้วเรียนไม่ไหว move on ไม่ได้ทำอะไรไม่ไหวหรือไม่สำเร็จ มีคนที่รักเรารอเราอยู่ที่บ้านแล้วเราสามารถกลับบ้านได้เสมอคำนั้นคือคำเดียวที่ทำให้เขื่อนสามารถไปต่อตั้งแต่วันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ยเราไม่ทิ้งความฝันตัวเองเพราะกลัวเพราะรู้ว่ามีคนที่รักเรารอเราอยู่แค่คำนั้นเลยว่ากลับบ้านลูกแล้วมันไม่ต่างอะไรกับคำว่าเหนื่อยไหมแล้วแบบขอให้โอเคนะคือมันคือคำที่เรารู้ว่าว่ะตอนปัญหาตอนเนี้ยเราแก้อะไรไม่ได้เลยแต่มันมีคนที่พร้อมจะรักเราและซัปพอร์ตเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหรือว่าเราเลือกอะไรก็ตามแล้วนั้นเป็นวันที่เขื่อนปลดล็อกเลยว่าอันเนี้ยคือ unconditional love ที่แบบคนในครอบครัวมีให้กันและกันอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณที่แชร์ค่ะ ดีมากเลยอะพี่เคยบอกว่าแบบความสัมพันธ์3 ปีที่แล้ว ก็คือ ครับ ปัจจุบันเนาะที่บอกครับ ว่าเป็นแบบ
กรีนที่รู้สึกว่ากรีนจริง green ๆกรีนอะไร ครั เงี้ บ ยอยากรู้ว่าแล้วก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ครับ อะไรที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันเรดหรือมันอันตรายละ แต่ว่าถ้าเป็นวันเนี้ยเราจะไม่ปล่อยผ่านแล้ว สุดยอด อืม แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบเหมือนไฟจราจรอ่ะ มันเป็นแบบแดงเขียวเหลืองอ่ะ คือวันที่เขียวมันก็มีแล้วอยู่ดีๆมันก็จะแดงแล้วมันก็จะมีเหลืองอะไรเงี้ย อืม แล้วเรารู้สึกว่าเรานึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ก่อนอะยกตัวอย่างเช่น พอเราทำอะไรสำเร็จ แล้วเราไปเล่าให้เขาฟังอะแทนที่เขาจะเซเลบรตกับเราหรือยินดีกับเราอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบเรามากเกินไปอย่างเงี้ยคือแกสไลท์แบบความสำเร็จของเราอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเราก็รู้สึกว่าแบบหรือว่าเราดีดไปวะที่แบบเราอยากแชร์อย่างเงี้ยหรือว่าการที่จะต้องรู้สึกว่าเราทำอะไรให้เขาแล้วเขาไม่ appreciate เราแล้วพอเราพูดไปว่าเฮ้ยเธอเราแบบเราน้อยใจอะเรารู้สึกว่าเธอไม่ appreciate สิ่งที่เราทำให้เลยอะแล้วเขาจะพูดฟีลว่าแบบก็เรื่องปกติบ้าก็ต้องทำให้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเราจะรู้สึกแล้ว ตอนแรกมันเจ็บนะแล้วเราเริ่มด้านชาเราเริ่มรู้สึกว่ามันคือแบบเรื่องปกติในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับแล้วพอมาเจอทุกวันนี้รู้สึกว่าแบบ small win อะ small win มากเลยอะวันนี้แค่แบบกลับไปบ้านแล้วแบบบอกแฟนว่าแบบไม่ลืมกินวิตามินเขาก็ชมเราแล้วอะเขาบอกเนี่ยวิตามินที่เอาไปอะ น่ารักอ่ะ แค่บอกว่าวันนี้วิตามินที่เอาไปไม่ลืมกินแล้วกินน้ำ2 แก้วเขาบอกเก่งนึกออกไหมคือถามว่าสปอยไหม100%อืม แต่มัน consistent อะเรารู้ว่ามันไม่ใช่โปรโมชั่นมันมาเรื่อยๆแล้วมันเลยกลายเป็นว่าถึงแม้เราออกจากความสัมพันธ์แดงเขียวเหลืองนั้นมาแล้ว แต่ร่างกายเรากับจิตใจเรามันจำมาแล้วอะมันมีช่วงหนึ่งที่พอมันมีอะไรที่เราทำสำเร็จ แล้วเราอยากแชร์คู่เราอะเขินเกรงว่าแล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเองเยอะไปอีกหรือเปล่า ทุกวันนี้มันเหมือนค่อยๆรีเซ็ตระบบตัวเองอะครับว่าแบบเฮ้ยเราสามารถแชร์เรื่องเหล่านี้ได้แล้วทุก small win ของเรามันสำคัญสำหรับเขาแล้วอันเนี้ยที่เคยรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราแบบเรา people please เกินจนแบบอะไรที่มันเป็นข่าวดีสำหรับเราเขาทำให้มันข่าวร้ายจนได้อะครับแล้วเราไปยอมว่ารู้สึกว่ามันปกติหรออย่างเงี้ยครับ ขอบคุณที่แชร์ครับ ขอบคุณมากครับ แต่แบบคือฟังว่าโอเคพี่เขื่อนบอกพี่เขื่อนโชคดีใช่ไหมแต่หลายคนอะถ้าเขาไม่ได้มี อืม คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ประ ห เด็น รือ นี้ แฟ ดีมาก นที่เป็นจุดพักใจแบบเนี้ยแต่เขามีแค่ตัวเขาอะเขาต้องทำยังไงคะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรต่างๆกับชีวิตเขาควรจะไปพักที่ไหน เราก็ต้องแบ่งเป็น2 โหมดเนาะเรามี given family คือครอบครัวที่เราเกิดมา คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาอันนี้เราเลือกไม่ได้ อันนี้คือเราถูกส่งมาให้เกิด อืม ในบ้านนี้ และหลาย ๆ ครั้งเราก็เจอได้บ่อยมากว่าเขาไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเรา หน้าที่ของเราก็คือเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดมีขอบเขต แต่มันก็มีอีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือ chosen family หรือว่าครอบครัวที่เราเลือก คู่รักเพื่อนกลุ่มแฟนคอมมูนิตี้อะไรก็ตาม หน้าที่ของเราถ้าเกิดเรารู้ว่า given family ของเราอะไม่ปลอดภัย เราก็ต้องออกไปหา chosen family ของเราให้ได้อย่างเงี้ยครับเขื่อนเพิ่งเจอเองเพิ่งวัย30เองมั้งหรือ20ปลายๆอะ ค่ะ เพิ่งมาเจอว่าเอ้ยคำว่าคนของเราแปลว่าอะไรอะคนที่แบบพร้อมจะซัพพอร์ตเราอย่างเงี้ยครับ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราต้องออกไปตามหาพี่ฟรัง อืม คือเราคงถ้าเราอยู่บ้าน แล้วเราบอกว่าฉันจะรอให้พื้นที่ปลอดภัยมาหาฉันให้เจออะก็อาจจะยัง หน้าที่ของเราคือออกไปให้รู้ว่า ดีคนไม่ดีคนที่เข้ากับเราคนท็อกซิกทุกอย่างเป็นเรื่องปัจเจกหมด ดีกับเขื่อนอาจจะไม่ดีกับหมอฟรังก็ได้ ค่ะ ท็อกซิกสำหรับเขื่อนก็อาจจะไม่ท็อกซิกกับหมอฟรังก็ได้ หน้าที่ของเราคือออกไปเจอหาคนเหล่านี้ให้เจอ แล้วถ้าเขาดีกับเราอะก็เก็บเขาไว้ แล้วถ้าเขาไม่ดีเราก็เดินห่างออกมา ก็ต้องไปหาให้เจอ ต้องหาให้เจอครับต้องหาให้เจอแล้วมันจะเป็น process ที่ยากมาก ยังไงทุกคนก็ควรจะมี ควรจะมีครับ ควรจะ ใช่ มี ต้องมี ถ้าตอบว่าต้องมีที่แปลว่ายังไงก็เจออะเขื่อนว่าเขื่อนเคยเจอคนที่อายุเยอะมากแล้วยังไม่มีพื้นที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นไม่กล้าขอให้ได้ แต่ควรมีไหม100%ครับทำให้เราแบบไปต่อได้อะ จริงค่ะ ได้เลยเมื่อกี้พี่เขื่อนมีเมนชั่นถึง healthy relationship อะไรอย่างเงี้ยแบบแฟน อยากรู้ว่า ในมุมมองของแบบ คือเอาจริงทุกวันเนี้ยก็ยังไม่รู้นิยามที่แท้จริงหรือว่าความรู้สึกนั้น เอาจริงๆอะนะหมายถึงว่าเลยอยากรู้ว่าในมุมของนักจิตบำบัดอะไรอย่างเงี้ย ครับ healthy relationship มันควรมีลักษณะยังไงคะ ได้ ถ้าเราจะพูดเรื่อง healthy เราพูดเรื่อง toxic ก่อน ว่าทำ toxic ไมบางคนถึง I love toxic relationship อ่า เพราะบางคนออกมาไม่ได้ ใช่ เราโอ้โหพูดให้ตายพูดจนปากเปื่อย
เขาก็ออกมาไม่ได้ เราต้องมาเข้าใจกลไกสมองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืมคือ toxic relationship เนี่ยเขาเรียนรู้มาว่ากราฟมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหแค่เขาให้พื้นฐานขั้นต่ำเราอะโดปามีนออกซิโทซินเรามันพุ่งสารเคมีความสุขเรามันพุ่งขนาดเนี้ยจริงโอ้โหมันดีดแบบนี่คือยาเสพติดอันนึงเลยแต่แบบยาเสพติดแบบธรรมชาติของเราอะมันดีดขึ้นไปปุ๊บแล้วพอเขาแย่กับเรามากๆนะมันก็ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเราไปเสพติดตรงอันที่มันพุ่งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนที่ติด toxic relationship หรือว่าชอบ toxic relationship อะคือเสพติดที่ว่าแบบspike ตรงเนี้ยแล้วพอมันมีดีมากมันก็มีไม่ดีมากแล้วมันก็มีดีมากเขาก็เลยกลัวว่ามันมีดีมากอันเนี้ยแล้วถ้าออกไปอะมันจะมีดีอย่างนี้อีกไหมพอถ้าเกิดเราเข้าใจว่าโอเคอันนี้มันกลไกของท็อกซิกนะเราก็ต้องจับตัวเองให้ทันทีนี้พอคนที่เสพติดท็อกซิกรีเลชั่นชิพมากๆอ่ะพอคนดีๆเข้ามากราฟมันเป็นอย่างนี้ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้กราฟเข้ามาเป็นอย่างนี้เขาจะรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นมันไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นอย่างเดียวไม่รักฉันจริงหรือเปล่าถ้าเธอรักฉันจริงอ่ะเธอต้องชวนทะเลาะสิเธอต้องโกรธฉันสิที่เมื่อกี้ฉันเดินผ่านผู้ชายคนอื่นแล้วทำไมเธอไม่โกรธจะมีจริงๆคนที่เขาเสพติดท็อกซิกรีเลชั่นชิพจนอะไรที่มันเป็นเฮลตี้อ่ะเขาไปตีความหมายว่าเขาไม่รักฉันพอเราต้องทะเลาะกันแรงๆจะได้มีแบบเมคอัพเซ็กซ์ที่มันปังไปเลยทำไมอะเซ็กซ์มันสามารถดีได้โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันเราสามารถมีภาษารักหรือว่า love of action กันได้โดยที่ไม่ต้องโกรธกันหรือว่าทะเลาะกันหรือว่าตีกันนึกออกไหมครับมันสามารถเสถียรได้อ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองให้เห็นว่าก่อนจะมี healthy ได้อะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมบางคนเสพติด toxic relationship ทีนี้กลับมาที่เขื่อนเราใช้ตัวเองเป็น case study เราจะไม่ชี้นิ้วไปที่ใครยกเว้นตัวเองโอเคได้เลยเขื่อนเป็นคนที่ เขื่อนมี avoidant attachment style อะเราเน้นว่าเรารู้สึกว่าเราอะไม่ดีพอแล้วเรากลัวว่าเราจะถูกรักแล้ววันหนึ่งเขาจะเอาความรักนั้นคืนไป default หรือว่า automatic ของเราอะคือเราวิ่งหนีพอมีปัญหาปุ๊บเรา avoid เลยเราหนีเลยปากเราบอกว่าอย่ามายุ่งอยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยด้วยแล้วถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องคุยเราอะติดพูดอย่างนี้นี่คือเสียงที่พูดออกมาแต่ในใจเราอะคือกอดฉันสิรักฉันหน่อยบอกฉันสิว่าเธอแคร์ฉันแล้วเธอจะอยู่ตรงเนี้ยแต่ก่อนเขื่อนสื่อสารเรื่องนี้ไม่เป็นพี่ฟังเขื่อนรู้สึกว่าถ้าเกิดเขารักเราจริงเขาต้องรู้มนุษย์เรามันไม่รู้มนุษย์เรามันไม่รู้เราก็มารู้ในวัยใครที่บอกว่า25แล้วยังไม่เข้าใจเลยนี่ก็มาเพิ่งเข้าใจในวัย30เหมือนกันถ้าเราไม่บอกเราก็ไม่รู้ทีนี้แฟนคนล่าสุดเนี่ยพี่แมทเนี่ยเขาเป็นฟีลแบบเหมือน golden retriever กลับมาเกิดนึกออกไหมเขาเข้าใจเรามากเลยอะเขาทำให้เห็นเลยว่าพอเราเริ่มแบบ avoid อะแบบไม่อยากคุยเราไล่เขาไปอย่างเงี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยเขากลายเป็นกระจกสะท้อนความอัปลักษณ์ของเราอะว่าขนาดเรื่องที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองเลยอะเขายังพร้อมจะกอดเราแล้วบอกว่า it's okay อันนี้รู้สึกได้อันนี้คุยได้ความรู้สึกเธอโอเครู้สึกเท่ากับรู้สึกเธอโอเคความรู้สึกของเธอจริงและฉันจะอยู่จนกว่าเธอจะโอเคจนเราเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขายังแบบกอดความอัปลักษณ์ของเราได้เลยอะทำไมเราไม่อยากเปลี่ยนเพื่อเขาล่ะเนี่ยเขื่อนเลยค่อยๆแบบมาเข้าใจว่าเข้าใจแล้ว healthy relationship มันไม่ใช่ว่าเราบังคับให้คนหนึ่ง healthy นะเราอะต้องทำความเข้าใจด้วยว่าแล้วเราอะ healthy หรือยังครับบางคนติดทะเลาะกับแฟนแล้วแบบว่าเลิกไม่ชอบก็เลิกไปเลยไม่ต้องมาคุยแต่แบบในใจคือแบบเฮ้ยบอกฉันหน่อยว่าเธอรักฉันคนเดียวแล้วก็แบบอยากอยู่กับฉันอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะเถียงกันเขื่อนจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากแล้วคนจะเถียงกันว่าแต่ถ้าคนเขารักกันจริงอะเขาก็ต้องรู้สิไม่ต้องบอกเพราะถ้าเกิดบอกวันละได้มามันก็ไม่ฟินเขื่อนก็จะบอกว่าหยุดก่อนอานนท์เรามาเรามาค่อยๆคุยกันก่อนนะการบอกกับการขอร้องไม่เหมือนกันถ้าเราบอกใครว่าเราอยากได้อะไรอะแล้วเขาไม่ให้แล้วเขารู้ว่ามันคือความต้องการของเราอะเราก็อาจต้องมาคุยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ามันถึงขั้นที่เราต้องขอร้องเพื่อได้ความรักมาอันนี้อาจจะต้องมองแล้วว่าอันนี้มันเฮลตี้กับเราไหมหรือมันท็อกซิกพี่ฟังตีคำว่าเฮลตี้ยังไงแค่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกว่าสบายใจมั้งถ้าณตอนนี้นะ agree แบบคืออาจจะแบบเราไม่ต้องคิดเยอะอะครับเหมือนว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติ relationship แฟนอะไรเงี้ยนะหมายถึงว่ารู้สึกว่ามันต้องเป็นพื้นที่ที่เราเป็นตัวเองได้เต็มที่ agree ถูกไหม 100%ถูกครับแต่เราก็อย่าลืมนะอันนี้ก็พูดเพิ่มไปอีกนะในอันนี้เปลี่ยนหมวกอันนี้เป็นหมวกนักจิตบำบัดแล้วหลายๆครั้งคนที่มีแฟนที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเรามากๆเฮลตี้กับเรามากๆและเราเป็นตัวของตัวเองมากๆหลายๆครั้งเราก็ถอดฟิลเตอร์ตัวเองออกแต่อย่าลืมว่าการถอดฟิลเตอร์ตัวเองออกอะไอ้ที่มันกลั่นกรองความไม่น่ารักของเราอะมันก็ออกไปด้วยบางทีเราก็เผลอใจร้ายกับคนที่เรารักมากที่สุดด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตัวเองให้ทันนะว่าเฮ้ยการที่เราสามารถเป็นตัวเองเป็นตัวของตัวเองกับแฟนได้อ่ะคือเป็นเรื่องที่แบบ positive มากจับตัวเองให้ทันเมื่อฟิลเตอร์นั้นมันไม่มีแล้วความไม่น่ารักมันเผลอหลุดออกไปใส่เขาอันนี้เป็นประโยชน์ของการที่ทำไมเราถึงใจร้ายกับคนที่รักเรามากที่สุดเห็นด้วยจริงจริงซึ่งเราก็ถ้าจับตัวเองทันเราก็แบบเฮ้ยเธอเมื่อกี้เราเผลอไม่น่ารักขอโทษได้เลยครับรับทราบครับ อยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติว่าโอเคบางคนเขายังติดอยู่ใน toxic relationship อะไรอ่ะมีคำแนะนำยังไงไหมคะแบบเขาควรสร้าง boundary ให้ใจตัวเองยังไงหรือว่าเมื่อไหร่เราควรเดินออกมาหรือแบบคือจริงๆฟังเองเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทนสูงแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยพี่คือ tolerance เราสูงใช่ tolerance เราสูงคือเรารู้สึกว่าคือเราempathy เราสูงเราจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเราเราจะหลักการจะแบบโอเคมันแบบมันมีทฤษฎีอย่างนี้มันมี context นี้ใช่แบบเขาอาจจะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มาหรือแบบโอเคเขาโตมาแบบนี้เราก็จะเข้าใจเขาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรารับเขาได้ทั้งที่จริงมันอาจจะเริ่มท็อกซิกแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือว่าเราก็แบบแต่เขาก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันยากมากสำหรับเราเหมือนกันในการที่จะออกมามีคำแนะนำยังไงไหมคะเขินจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างอยู่บนโลกที่เป็นแบบเป็นสเปกตรัมไม่บอกเลยว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกแบบคนเรามันมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันคนเรามีแผลไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ทฤษฎีเดียวแล้วบอกว่าทุกคนต้องคิดแบบนี้เลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันต้องแบบคนเรามันต้องแบบอยู่บนสเปกตรัมแต่สิ่งหนึ่งที่เขินมองเป็นขาวกับดำเลยก็คือถ้าใครอยู่ใน toxic relationship ที่เป็นโรแมนติกนะไม่ใช่ที่งานนะที่งานเนี่ยเราอาจจะเป็นอีกท็อปิกนึงถ้าในromantic relationship มัน toxic มันไม่คุ้มเลยเมื่อต้องแลกกับสุขภาพจิตเพราะฉะนั้นพร้อมเมื่อไหร่ให้เดินออกมาเขินจะเข้ามาพร้อมเมื่อไหร่ให้เดินออกมาเพราะว่าถ้าเขาเดินออกมาได้ครับเขาเดินออกมาแล้วแต่วันนี้เขายังไม่พร้อมมันยังมีอะไรที่มันยังค้างคาอยู่ก็จะคอยบอกเขาตลอดว่ามีอะไรรับฟังมีอะไรก็บอกมาแล้วกันรับฟังแล้วถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็เดินออกมาแต่ถ้าพูดเป็นองค์รวมก็คือ toxic relationship เนี่ยเมื่อต้องแลกกับสุขภาพจิตมันไม่มีความสัมพันธ์ไหนคุ้มเลยครับแต่เราไปบังคับไม่ได้หรอกว่าเชื่อฉันมันไม่ดีกับเธอมันท็อกซิกเนี่ยเราสามารถไล่ลิสต์ได้เลยเธอที่เขาทำนั้นมันเป็นการ gaslighting นะมันเป็น manipulation นะมันเป็นการถกเถียงที่เป็นการเราสามารถให้หนังสือเล่มนึงไปเรากลับไปกินอาหารหมาที่บ้านเหมือนเดิม นึกออกไหมหน้าที่ของเราคือบอกเขาว่าเธอรักให้สุดไปเลยจนเข้าใจว่าอันนี้มันคือยาพิษแต่ให้มีสติว่าหยิบยาพิษขึ้นมากินยาพิษไปมี consequence ก็คือว่าก็โดนพิษทำลายนะต้องไม่ถึงขั้นไม่มีสติว่าทำไมฉันถึงแบบมีอาการไม่สบายทั้งที่รู้ตัวว่ากำลังกินยาพิษอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็เดินออกมาพี่ฟรังแล้วในมุมพี่เขื่อนtoxic space มันจะกลายเป็นแบบ safe space ได้ไหมสมมติว่าเราปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคือรู้สึกว่ามันไม่มีใครตั้งใจ toxic หรือเปล่าคะคิดว่าถ้าความสัมพันธ์ toxic ถ้าอยากให้ดีขึ้นต้องตบมือด้วยกันตบมือข้างเดียวไม่ดังแปลว่ามันต้องจับมือกันไปจับมือกันไปแล้วบอกว่าฉันอยากเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีขึ้นเป็นคู่ชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดอันนี้ toxic relationship นะแล้วอีกคน1คนนะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง10เล่มไปเจอนักจิตบำบัดเดินแต่อีกคนนึงเขากูไม่อยากเปลี่ยนcannot save that อันนั้นทำไม่ได้อันนั้นคือคนที่อยากพัฒนาตัวเองก็อาจจะต้องเลือกเดินออกมาถ้าไหวนึกออกไหมครับค่ะแต่ถามว่าหลายๆครั้งคนท็อกซิกคือคนที่เขาเอาเปรียบคนอื่นแล้วเขาได้ดีการเป็นคนท็อกซิกเขากำลังกำไรอะไรจากเรื่องนั้นอยู่แล้วหลายๆครั้งคือการเอาเปรียบคนอื่นแล้วเขาได้ดีหลายๆครั้งคำถามมาเลยคือทำไมเขาถึงอยากจะเปลี่ยนเมื่อเขากำลังได้เปรียบอยู่ถ้าแทนที่เขาจะส่องกระจกแล้วเข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้มันคือความอินซิเคียร์ของฉันนี่หว่าอันนี้มันคือความอิจฉาของฉันที่ฉันรู้สึกว่าฉันทำไม่ดีพอนี่หว่าแทนที่เขาจะส่องกระจกเรารู้สึกไม่ดีเขาไปเอาเปรียบคนอื่นเราได้ดีมันไม่ง่ายกว่าหรอเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมคนท็อกซิกเขาถึงไม่อยากเปลี่ยนหรือเขาไม่เห็นนะครับคนที่ซวยคือ people pleaser ที่อยากไปเอาใจคนท็อกซิกเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่people pleaser กับคนท็อกซิกมาเจอกันเนี่ยมันถึงเป็น symbiotic relationship เพราะมันเอื้อหนุนนะเอื้อหนุนกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็น people pleaser กับ toxic เนี่ยเขาก็จะวนซ้ายวนขวาไปเจอกันจนได้ครับหน้าที่ของเราก็คือจับตัวเองให้ทันแล้วก็โอเคเริ่มรู้ toxic ก็อาจจะเดินออกมาเห็นภาพมากๆเห็นภาพมากๆมัน symbiotic คนที่เป็น people pleaser ก็อยากโอ้โหให้ไอ้คน toxic ที่ treat เราไม่ดี treat เราดีสัก
1% จาก 99% ก็มีความสุขแล้ว ส่วนคนท็อกซิกก็รู้สึกว่าก็เธอเป็น people pleaser ไงฉันก็แค่เอาความรักฉันคืนเธอก็มาขอร้องความรักฉันละมันเลยอยู่ด้วยกันได้ไงใช่ใช่ ใช่แต่ปัญหาคือแล้วเราอยากอยู่อย่างนั้นไหมอะเราก็ต้องกลับมาคุยกับตัวเอง สุดท้ายแล้วนะครับ เราห้ามคนมาด่าเราไม่ได้ เราห้ามคนมาว่าเราไม่ได้ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้อะ คนเดียวที่เราเปลี่ยนได้คือตัวเองอะเพราะฉะนั้นมันคือการกลับมาคุยกับตัวเองเยอะๆตอนนี้สิ่งที่เราเห็นได้เยอะเลยคือคนเราต้องการที่จะแบบจากเจตนาที่ดีด้วยแหละ เราอยากช่วยคนอื่น เราอยากเปลี่ยนคนอื่น เราอยากให้คนอื่นเขาดีขึ้น แล้วกลายเป็นตัวเองเสียใจ เพราะว่าทำไม่สำเร็จ แล้วเปลี่ยนใครไม่ได้อะครับ อารมณ์เรายังควบคุมไม่ได้เลย สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือแอคชันที่ออกมาจากตัวเราอะครับ จริงค่ะ ม จริงโอ้ยเชื่อว่าหลายคนได้ประโยชน์แน่ๆพี่เขื่อนค่ะพี่เขื่อนน่ะเป็นจุดผลักใจให้หลาย ครับ คนมากใช่ไหมแน่นอนว่าต้องฟังเรื่องราวของแต่ ครั ละ บ คนแบบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเรามีวิธีจัดการกับจิตใจตัวเองยังไง หรือว่าทำยังไงให้ไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาทำให้เราแบบคิดมากนอนไม่หลับ คำถามนี้ดีครับ อืม เขื่อนว่าหลาย ๆ ครั้งอะเราเข้าใจว่าเราเอาเรื่องเขาอะมาเครียดต่อ ค่ะ ว่าแบบเรามาคิดอย่างนั้นนะครับ หลาย ๆ ครั้งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หลาย ๆ ครั้งคือเราทริกเกอร์อะสมมุติเราไปฟังเรื่องเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่า กูมีแฟนอย่างงี้ว่ะ แล้วแฟนกูอย่างงี้ดูแลกูดีมากเลย แต่ว่าไปมีคนอื่น เนี่ยเรารับฟังเขาอะ แต่มันทริกเกอร์เราแล้วว่าแบบเฮ้ยเหตุการณ์มันใกล้กันเลยว่ะ หรือว่าแฟนเรามีอย่างงี้หรือเปล่า หรือว่าบางคนเล่าtrauma dumping เราเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมาทริกเกอร์เราเพราะเราเคยผ่านอะไรใกล้ ๆ กัน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งอะครับมันไม่ใช่ว่าเราเอาเรื่องเขามาคิดต่อนะ แต่เรื่องเขาอะมันมาทริกเกอร์เรา หน้าที่ของผู้ฟังหรือว่าใครก็ตามที่เป็นนักจิตบำบัดของกลุ่มอะครับจะมี1คนในทุกกลุ่มอะเพราะคนนี้แหละจะเป็นตัวรับฟังของกลุ่ม เอาเข้าก็ต้องเอาออกด้วย เพราะถ้าไม่เอาออกนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบแผลเป็นเล็ก ๆ ที่เราค่อย ๆ สะสม แล้วเราอะอาจจะเป็นคนที่แบบกลายเป็นคนคิดเยอะได้ เอาง่าย ๆ เลยเขื่อนทำอาชีพเป็นนักจิตบำบัด ทุกวันเนี้ยทุกอาทิตย์เขื่อนยังเลือกที่จะเจอนักจิตบำบัดอาทิตย์ละครั้งอยู่เลยครับ เพราะว่าเอาเข้าก็ต้องเอาออก เรารู้สึกว่ามันเฮลทีกับตัวเองมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเลยจะบอก normalize ว่าขนาดนักจิตยังเจอนักจิตทุกอาทิตย์เลยทำไมเราอะที่กำลังจะแบบ อาจจะไม่สบายแล้วทำไมเราถึงกังวลกลัวจะไปเจออยู่ อืม สำหรับเขื่อนนี่คือเจอนักจิตบำบัดคือทุกวันจันทร์ตอน 5 โมงเย็น ความรู้สึกเหมือนไปเจอเพื่อนอะ อืม ไปเจอเพื่อนแล้วก็อัปเดตคุยเรื่องนี้เคลียร์เรื่องนี้ช่วยคิดหน่อย แล้วเราก็เหมือนเราก็ได้เอาออก อืม เคลียร์ อืม ครับ อยากรู้แล้วตอนเนี้ยค่ะ พี่เขื่อนมีเป้าหมายในชีวิตยังไง หรือว่าตอนนี้คือ มองตัวเองยังไงอีก 5 ปี 10 ปี? ว้าย ว้าย ก็ก่อนอื่นก็กินสมูททีนะครับ มูดนะ มู คะ ดนะครับ กินนี้นะครับ เฮ้ย จริง ๆ คอนเซปต์อันเนี้ยคือรู้สึกว่าที่ชื่อมูดอะเพราะรู้สึกว่าอยากโอบกอดทุกความรู้สึก อา แบบไม่ได้จำเป็นว่าคนเราจะต้องแฮปปี ครั ห บ รืออะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ every feeling แบบ valid อะ ครับ ก็เลยตั้งชื่อว่ามูด อา โยง แกะเชื่อมโยงพอดี อยากสุขภาพดีจากภายในและภายนอกนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปทำหน้าต่อที่คลินิก One Surgery and เห็น Aesthetic ไหม ค่ะ ที่นี่เขาครบวงจรมาก อีก 5 ปีมองว่า อยาก อยากสุขภาพจิตดีจากภายในและภายนอก แล้วแบบรู้สึกว่าชอบตัวเองในทุก ๆ เวอร์ชันน่ะครับ อืม คือรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่ mindset และความคิดและสิ่งที่อยากทำและสิ่งที่อยากทำอะเปลี่ยนทุก ๆ แบบ 5 ปีเลยอะ อืม แล้วเราก็มาถึงมันครบ 5 ปีนี้อีกแล้วอะครับ ตอนนี้ก็เดือน 6 เดือนจูนเนี้ย ก็กำลังจะบินไปนิวยอร์กไปเรียนมหาลัยที่โคลัมเบียครับ หนู ใช่ เห็นอยู่ congrats นะคะ ขอบคุณมากครับ ก็เรียนเรื่องจิตต่อ ก็ จิตบำบัด ใช่ครับ ก็เป็นเฉพาะทางต่อเลยค สุ รับ ดยอด เห็นอยู่ คือตอนนี้ก็คือจบเอกกำลังจะจบเอกแล้ว ค่ะ เหลือแค่ defense paper ส่งทุกอย่างเสร็จแล้วส่ง hard copy เสร็จแล้วเหลือแค่ defense paper แล้วก็ที่โคลัมเบียก็รับแล้วเตรียมตัวไป สิ่งที่อยากทำใน 5 ปีเนี่ยก็คือเราอยากทำให้เรื่องสุขภาพจิตในเมืองไทยมันแบบเข้าถึงได้อะ อืม คนเข้าใจแล้วก็ฟรี แล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เคยอยากทำมาตลอด รู้สึกว่า 5 ปีเนี้ยอยากชอบตัวเองให้มากขึ้น อยากเลือกตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วก็อยากทำเรื่องสุขภาพจิตให้ดีขึ้นครับ เอาแค่ตรงเนี้ย 5 ปีรู้สึกแฮปปีแล้ว แต่พี่เขื่อนแบบทำให้คนไทยอะหันมาใส่ใจสุขภาพจิตมากขึ้นจริงๆ โอ้ นะ เห็น ขอบ ด้ คุ ว ณ ย ครับ แล้วก็แต่ว่าใด ๆ อะคือฟังก็ยังรู้สึกว่าคนไทยอะบางทีก็ยังรู้สึกว่าเรื่องสุขภาพจิต อืม หรือแบบเรื่องแบบเศร้าเครียดหรือแบบเนี่ยแหละมันยังมี barrier กับการ ครับ ที่ไปหาจิตแพทย์ ค อ รับ ยู่ ค อะไร รับ อย่าง ครั เงี้ บ ย ครับ พี่เคยคิดว่าแบบแบบประเทศไทยมันควรจะทำยังไงให้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบง่ายขึ้น ครับ กับคน ครับ ไทยที่แบบเข้าถึงมากขึ้น normalize ไปเลย เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรบนหน้าเราอะ
เราก็ไปเติมนิดเติมหน่อย ถูกไหม ๆ เราปวดฟันเราก็ไปหาหมอฟัน เรา ค่ะ หิวข้าวเราก็ไปร้านสะดวกซื้อ เราปวดตัวเราก็ไปนวดแล้วใครที่เขาโสดเขารู้สึกว่าเขาคันอ่ะเขาก็ไป one night stand ให้มองว่าการไปเจอนักจิตบำบัดมันง่ายแค่นั้นเลย ค่ะ มันคือหิวข้าวก็ไปกินข้าว หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานึกออกไหมครับ การไปนักจิตบำบัดควรจะ simple as that เลย ไม่มีว่าโอ๊ยเป็นคนบ้าเป็นคนคิดมากไปรู้สึกมากเกินไป รู้สึกเท่ากับรู้สึกครับ มองไปเลยว่าเฮ้ยการไปเจอนักจิตบำบัดหรือจิตแพทย์เนี่ยมัน normalize ไปเลยว่าเอ้ยเหมือนกินข้าว เป็นเรื่อ อะ งปกติ เป็นเรื่องแล้วอยากจะบอกว่าเราอย่ามองว่าแบบเราคิดมากเกินไปหรือเปล่าเราอ่อนแอไปหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกแล้วนะครับอย่าให้ใครมาตัดสินความรู้สึกเราว่าความรู้สึกของเราอะคือผิด ถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วว่าแบบเอ้ยเราเคยเป็นคนแบบนอนง่ายนะ อันนี้เริ่มนอนไม่หลับแล้วหรือเป็นคนที่ปกตินอนยากแล้วนี่ตื่นมาแล้วไม่อยากตื่นเลยหรือเป็นคนกินอิ่มกินอร่อย แล้ววันนี้กินไม่อร่อยเนี่ยให้สังเกตตัวเองเปลี่ยนไปเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าโอเค อาจจะไปขอความช่วยเหลือได้แหละให้มองว่าเป็นเรื่องปกติไปเลยครับ ได้เลยขอบคุณค่ะ ก่อนจะจากกัน จากเขาเหรอ เอ้ยหรือว่าจะยัง ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะ พี่เขื่อนแบบคือตอนนี้ก็หลายปีแล้วที่เกิดมาเนาะ ครับ หมายถึงว่า 30 30เท่าไหร่แล้ววะ ตอนเนี้ย พี่เขื่ด็ก ต มา อน เลย เนี้ย อะ ทรามาของเขื่อนคือ34 เอ้ย ทรามาของเขื่อนคือไปเดินสยาม แล้ว น้องๆเดินมาแล้วบอกว่าแม่หนูชอบพี่มากเลย แล้วเราแบบมันคือแบบเฮ้ยเราถึงเจนนี้แล้วเหรอแบบแม่หนูชอบพี่มากเลยหรือบางคนมาบอกว่า แรง หนูชอบ มากอะ แบบเด็กเขาดูเด็กมากๆเลยอะแล้วพอเขาบอกว่าหนูทันเพลงพี่ด้วยนะคำถามแรกเราคือแบบเขาฟังตอนเขาเป็นเอมบริโอหรือเปล่า แบบรู้จักเคียวติกตอนอายุเท่าไหร่ครับป .1 ค่ะแล้วก็แบบโอเคมันถึงวัยละ มันถึงวัยละ ครับ อยากรู้ว่าแบบบทเรียนชีวิตหรือว่าการเดินทางทั้งหมดเนี่ย พี่เขื่อนอยากบอกอะไรกับคนดูไหมแบบว่าฝากข้อคิดจากประสบการณ์พี่เขื่อน วันที่เราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่นะครับ จะมีกลุ่มคนไม่มากก็น้อย มองว่าเรา cringe มองว่าเราเสลอแล้วก็ไม่ชอบเราแล้วก็เกลียดเราแบบไม่มีเหตุผลน่ะเพราะสุดท้ายแล้วนะครับ การเป็นตัวของตัวเองอะมันคือเรากำลังไปเหยียบเท้าอยู่อะแต่คนอื่นอยู่อะครับ แต่อย่าลืมนะว่าการถูกเกลียดเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่ากลายเป็นคนที่ไม่มีแรงแล้วมานั่งเสียดายว่าวันนั้นเราไม่ได้ทำร้ายใครนี่หว่า แต่ทำไมเราถึงไปแคร์เสียงรอบข้างมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันเนี้ยเรารอที่จะให้หายกลัวเราค่อยทำระวังจะไม่ได้ทำครับ แล้วเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่นะ มีคนไม่ชอบเราแน่นอน และอย่าลืมว่าคนที่พร้อมจะรักเราเข้าใจเราซัพพอร์ตเรารอเราอยู่ แค่เขายังไม่เจอเราครับ สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายฝากผลงานอะไรไหมคะฝากส่งท้าย ก็ใครที่ต้องการดูคอนเทนต์เรื่องสุขภาพจิตนะครับ ก็ทุกช่องทางนะครับ Instagram TikTok YouTube Facebook นะครับช่องเขื่อนดนัยนะครับแล้วก็จุดพักใจไลฟ์สำหรับคนที่ไม่รู้จะระบายอะไรที่ไหนครับก็สามารถโทรมาที่จุดพักใจไลฟ์ได้นะครับทุกวันอาทิตย์ที่ 1 และ 3 ของเดือนครับแล้วก็ถ้าเทปนี้ออนไปแล้วคนบอกว่าพี่เขื่อนอยู่นิวยอร์กยังทำจุดพักใจไลฟ์อยู่ไหมเราจะจัดระบบยังทำอยู่นะครับแต่มันอาจจะแบบเป็นอีกรูปแบบนึงแต่ว่ายังทำอยู่ครับ รอติดตามเลยพี่เขื่อน วันนี้ก็ขอบคุณพี่เขื่อนมากๆเลยนะคะ ขอบ ที่ คุณครับ มาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็ได้อะไรกลับไปคิดต่อเยอะมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณนักฟังมากครับ เย้